อยากกินน้ำตกคอหมูย่างแต่โดนตบด้วยเนื้อจิงโจ้ลดราคาวันนี้เราทำน้ำตกจิงโจ้ย่างเพิ่งเคยทำเองครั้งแรกสัญญาว่าน้องจะไม่ตายฟรีต้องหมัก15นาทีและย่างด้วยไฟแรงแค่เกือบสุกไม่งั้นจะเหนียวเป็นยางรถยนต์ส่วนใครอยากฟังเสียงย่างเนื้อแบบ ASMR ฟินๆกดลิงก์เต็มด้านล่างได้เลยนะและนี่คือสภาพเนื้อจิงโจ้แบบสู้ชีวิตสุดๆระหว่างรอเนื้อพักแป๊บหนึ่งมาคลุกเครื่องน้ำตกแซ่บๆน้ำปลาน้ำตาลพริกป่นข้าวคั่วผงนัวน้ำมะนาวอัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวแปะให้ท้ายคลิปนะหอมข้าวคั่วสุดๆว่าแต่เพื่อนๆชอบสเต็กความสุขระดับไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะราดซอสน้ำตกลงไปแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟเนื้อจิงโจ้ลุยน้ำตกอร่อยสมกับที่